โอเคสวัสดีทุกท่านนะครับผมต่อจากครับเป็นพาร์ท 2นะครับผมรอบนี้เราจะมาตัดไม้นะครับผมส่วนที่เชื่อมไว้เมื่อวันก่อนก็เสร็จแล้วนะครับทาสีเรียบร้อยอยู่ใต้ไม้โอเคเดี๋ยวเราจะวัดนะครับแล้วก็ตัดเอามาข้างบนครับนี่จิ๊กซอว์อยู่นี่โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเซตอัพจะเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็เดี๋ยว